พ่อรวยสอนลูกเคล็ดลับที่ทำให้คุณรวยยิ่งขึ้นเรื่อยๆคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งกลับจนลงสิ่งที่คุณเห็นและถูกสอนมาตลอดชีวิตนั้นมันยังจะเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้จริงในโลกปัจจุบันอยู่หรือไม่แล้วทำไมโรงเรียนไม่มีสอนเรื่องการเงินในหลักสูตรทั้งที่เงินมันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องทำงานหนักเพื่อแลกมันมาใช้ตอบสนองในสิ่งที่ต้องการโลกของเราในปัจจุบันนี้มันถูกครอบงำด้วยระบบทุนนิยมมีการแบ่งชนชั้นทางการเงินอย่างชัดเจนและถ้าคุณอยากมีความมั่งคั่งในโลกที่ปกครองด้วยระบบทุนนิยมนี้คุณจะต้องเริ่มต้นจากอะไรระหว่างวิธีที่คนส่วนใหญ่ทำนั่นก็คือรอโชควาสนาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลุ้นเสี่ยงโชคหรือคุณจะเลือกควบคุมมันและสร้างมันด้วยตัวของคุณเองเรื่องการเงินมันจะไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากอีกต่อไปถ้าคุณได้ลองอ่านหนังสือเล่มที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้มุมมองและ mindset ทางการเงินของคุณจะถูกเปลี่ยนไปในทางที่ดีตลอดกาลหนังสือเล่มนี้ก็คือ Rich Dad Poor Dad หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นโดยโรเบิร์ต คิโยซากิถือว่าเป็นหนังสือขายดีระดับตำนานและฮิตตลอดกาลที่เจ้าของกิจการไม่อยากให้ลูกจ้างดีๆได้อ่านคุณคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังไม่รวยสักทีคำสอนที่ถูกถ่ายทอดจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ว่าตั้งใจทำเกียรติดีๆจบมาจะได้งานดีๆเงินเดือนสูงๆคุณคิดว่ามันจะยังใช้ได้ในปัจจุบันอยู่หรือไม่ถ้าคุณต้องไปทำงานด้วยระบบวงจรที่ซ้ำๆซากๆต้องตื่นตั้งแต่เช้าๆเพื่อไปทำงานในเวลาเดิมๆยิ่งขยันมากเท่าไหร่ชีวิตก็กลับไม่ได้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าคนที่เป็นเจ้านายของคุณนั้นเขากลับมีความมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณคิดว่ามันตรงกับตัวคุณในปัจจุบันก็แปลว่าคุณติดอยู่ในสนามแข่งหนูโดยสมบูรณ์แบบแล้วซึ่งมันถูกออกแบบไว้ตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมเพื่อป้อนคนเข้าโรงงานเข้าบริษัทเป็นเครื่องมือให้เหล่านายทุนคำสอนที่ถูกถ่ายทอดกันต่อๆมานี้ดังพ่อแท้ๆของโรเบิร์ตท่านก็สอนโรเบิร์ตด้วยคำสอนที่นิยมนี้ว่าทำเกียรติดีๆเข้าทำงานกับบริษัทที่มั่นคงเป็นแนวคิดที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับที่เขาจะแนะนำให้ลูกเขาไปทำได้แต่ทำไมล่ะแม้กระทั่งวันที่ท่านจากโลกนี้ไปท่านกลับไม่ได้เหลือสินทรัพย์อะไรไว้เลยแม้แต่บาทเดียวแม้กระทั่งหน้าที่การงานเงินเดือนเกียรติยศศักดิ์ศรีสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ท่านเคยได้รับมามันล้วนต้องคืนเข้าไปทั้งสิ้นแม้แต่ลูกแท้ๆของเขาอย่างโรเบิร์ตก็ไม่ได้รับอะไรนอกจากคำสอนที่จะทำให้ชีวิตของโรเบิร์ตต้องมีวิถีชีวิตตามรอยพ่อจนผู้เป็นพ่อแท้ๆของเขาอีกฝั่งคือพ่อของไมค์เมื่อตอนที่ท่านอายุพอๆกันกับพ่อของโรเบิร์ตท่านยังไม่ได้ร่ำรวยพ่อทั้งสองคนนี้มีฐานะไม่ต่างกันพ่อของไมค์เขาไม่ได้จบการศึกษาระดับปริญญาเอกเหมือนพ่อของโรเบิร์ตแต่บั้นปลายชีวิตพ่อของไมค์กลับมีความมั่งคั่งอันดับต้นๆของฮาวายซึ่งโรเบิร์ตเรียกชายผู้นี้ว่าพ่อรวยอะไรที่ทำให้คนตัดสินใจในเรื่องเงินอย่างไร้เหตุผลถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองไม่ว่าใครก็ตามล้วนต้องเจอกับอารมณ์สองประเภทนี้ที่คอยฉุดรั้งไม่ให้มีก้าวที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินบางครั้งอาจถึงขั้นประสบกับความล้มเหลวเสียด้วยซ้ำยิ่งหากไม่เข้าใจและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ทั้งสองอย่างนี้ได้ซึ่งมันก็คือความโลภและความกลัวสำหรับคนที่มีเงินมากก็อาจจะเกิดความโลภในด้านการใช้จ่ายเพราะมนุษย์มีความสามารถพิเศษในการขยับรายจ่ายตามรายได้เสมอซึ่งมันก็ฟังดูตลกมากๆจริงไหมถ้าเมื่อก่อนคุณมีรายได้เดือนละ 20,000 บาทคุณก็ยังสามารถดำเนินชีวิตได้ปกติเกิดวันหนึ่งคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 100,000 บาทแน่นอนว่าคุณจะต้องอยากอัปเกรดความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นแน่นอนจริงไหมไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถใหม่การผ่อนบ้านใหม่ดินเนอร์หรูๆบ่อยขึ้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ขาดความรู้ทางการเงินมันก็เกิดซ้ำๆจนสุดท้ายเงินที่เหลือก็ไม่ต่างจากตอนที่มีรายได้น้อยๆเพราะไม่มีเหลือเก็บไว้สร้างความมั่งคั่งในระยะยาวให้ตัวเองเหมือนเดิมจริงหรือเปล่าส่วนอีกอารมณ์ก็คือความกลัวถึงคราวเวลาที่คนเราไม่มีเงินไม่มีกินหรือรายได้น้อยๆสมองมันก็จะตื้อๆคิดอะไรไม่ค่อยออกและถ้าจะพูดถึงเรื่องการนำเงินไปลงทุนล่ะ
ข้ออ้างมากมายเช่นกลัวขาดทุนกลัวความเสี่ยงกลัวการเปลี่ยนแปลงเรื่องแบบนี้มันเกิดแม้กระทั่งคนที่มีรายได้มากแต่คุณคงลืมไปแล้วว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ทุกๆครั้งที่มีรุ่นใหม่ออกมาวางจำหน่ายซึ่งประสิทธิภาพของเครื่องใหม่นั้นมันแทบจะไม่ต่างจากเครื่องเดิมของคุณเลยของบางอย่างมันก็ลดมูลค่าลงทุกๆวันยิ่งกว่าการขาดทุนจากการลงทุนเสียด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยการขาดทุนจากการลงทุนยังไงคุณก็ได้รับประสบการณ์ที่จะนำไปเปลี่ยนแปลงพัฒนาทักษะการลงทุนให้ดีขึ้นมันย่อมดีกว่าการสูญเงินเพื่อตามแฟชั่นเพียงแค่ต้องการโอ้อวดคนอื่นแล้วเราต้องจัดการมันยังไงผมต้องขอให้คุณช่วยลืมสิ่งที่คุณเคยเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อที่ผมจะอธิบายในแบบฉบับที่พ่อรวยได้สอนโรเบิร์ตและไมค์เริ่มจากคำว่าทรัพย์สินมันคืออะไรก็ได้ที่เมื่อคุณครอบครองมันแล้วมันต้องสร้างรายได้ให้คุณมากกว่ารายจ่ายเท่านั้นยกตัวอย่างถ้าหากคุณซื้อบ้านแต่คุณต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านเดือนละ 5,000 บาททุกๆเดือนกรณีนี้จัดว่าบ้านของคุณเป็นหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สินแต่ถ้าคุณเอาบ้านหลังนั้นไปปล่อยเช่าสามารถเก็บค่าเช่าบ้านได้เดือนละ 7,000 บ้านจะกลายเป็นทรัพย์สินทันทีที่สร้างกระแสเงินสด 2,000 บาทให้คุณทุกๆเดือนแน่นอนว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างซึ่งมันสามารถนำไปปรับใช้ได้กับสินทรัพย์ทุกอย่างบนโลกหากคุณเข้าใจถึงหลักการของมันถ้าคุณค่อยๆสะสมสินทรัพย์ไว้เยอะๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นเรื่อยๆคนจนยิ่งกลับจนลงคนรวยชอบสะสมทรัพย์ที่สร้างเงินเข้ากระเป๋าคนจนชอบสะสมหนี้ที่ดูดเงินออกจากกระเป๋าสินทรัพย์มีแบบไหนบ้างที่สามารถเริ่มต้นด้วยการใช้เงินน้อยๆได้หากคุณยังทำงานประจำอยู่พ่อรวยบอกว่าจงทำงานเพื่อให้เรียนรู้อย่าทำงานเพื่อเงินจงให้เงินทำงานช่วยเราอีกแรงสำหรับสินทรัพย์ที่เราสามารถสะสมด้วยเงินน้อยๆได้มันก็มีมากมายเราจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นแนวทางคุณอาจจะเริ่มสะสมจากหุ้นกองทุนสหกรณ์ออมทรัพย์ตราสารหนี้และมีอื่นๆอีกมากมายซึ่งอัตราผลตอบแทนจะมากหรือน้อยมันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความรู้ในการลงทุนของคุณจงศึกษาให้ดีก่อนลงทุนเสมออย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจและอีกอย่างที่สำคัญคุณอย่าไปเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆเพราะมันไม่ต่างจากคุณเอาเงินใส่ไหและไปฝังดินผลตอบแทนมันน้อยมากๆแถมยังไม่ได้ช่วยในเรื่องการทบต้นของดอกผลมันอีกด้วยซึ่งเงินของคุณจะไม่ทำงานให้คุณเลยและสูญค่าด้อยค่าตามอัตราเงินเฟ้อเสียด้วยซ้ำพ่อจนมักจะสอนว่าของพวกนี้มันแพงเราซื้อมันไม่ได้หรอกพ่อไม่ได้ทำงานเพื่อเงินมันไม่สำคัญพ่อไม่รวยก็เพราะพ่อมีลูกแต่ฝั่งคำสอนของพ่อรวยมักจะสอนลูกๆเขาว่าเงินต้องทำงานให้พ่อทำยังไงถึงจะซื้อมันได้เพราะพ่อมีลูกพ่อจึงต้องรวยแล้วคุณอยากมีฐานะแบบใครระหว่างพ่อรวยกับพ่อจนหากคุณชอบความรู้ในการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการเงินช่วยกดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสดๆใหม่ๆก่อนใครวันนี้คุณซื้อสินทรัพย์อยู่หรือกำลังซื้อหนี้สินอยู่กันอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังด้วยนะครับนายริชเชอร์ก้าวที่ดียิ่งขึ้น